2024 นี้โฮโทนได้ปล่อยเอฟเฟกต์รุ่นเรือธงให้เราได้สัมผัสกับฟีเจอร์ระดับมืออาชีพอัปเกรดเป็น 8 ปุ่ม Storm Mode Pad Mode และโหมดใหม่ล่าสุด Scene Mode ยังคงมาพร้อมจอสีขนาด 5 นิ้วแบบทัชสกรีนพร้อมการปรับ preset ในแอปพลิเคชันผ่านบลูทูธและยังไม่พอให้ Audio Bluetooth ฟุตสวิตช์ MIDI Bluetooth ให้เราใช้งานได้อีกด้วยอัปเกรดช่องเชื่อมต่อแบบใหม่ XLR In สำหรับไมโครโฟนและ XLR Out Balance Output สำหรับต่อเข้ามิกเซอร์และ Audio Interface รองรับการใช้งาน IR คุณภาพสูงที่ 2048 point USB Type C Audio Interface และ OTG บันทึกเสียงผ่านมือถือระบบ Cloud Community ของชาวโฮโทนที่จะช่วยรวบรวม preset การอัปโหลดและดาวน์โหลดไว้ใช้งาน และทั้งหมดนี้พร้อมให้คุณสัมผัสแล้วกับโฮโทน Ampilo 2 Stageสำหรับค่ายโฮโทนะครับก็เป็นแบรนด์ตัวหนึ่งที่ผลิตอุปกรณ์มากมายเกี่ยวกับเอฟเฟกต์กีตาร์ตู้แอมป์ต่างๆนานานะครับซึ่งเขาแจ้งเกิดสุดๆกับมัลติเอฟเฟกต์ที่ชื่อว่า Ampilo 2 Storm ด้วยอัลกอริทึมของเขาที่มีชื่อว่า CD CM HD and File Modeling ตัวนี้เนี่ยให้เนื้อเสียงที่เป็นธรรมชาติสมจริงและก็ตอบสนองย่านเสียงต่างๆเนี่ยได้ดีในงบหมื่นกลางๆเลยครับและในวันนี้เขามากับรุ่นใหม่นะครับนั่นคือ Ampilo 2 Stage นั่นเองซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นใหม่แล้วก็เป็นรุ่นเรือธงของเขาเลยก็ว่าได้ซึ่งในรุ่นใหม่นี้นะครับก็มาด้วยกันทั้งหมดถึง8ปุ่มนะครับใน8ปุ่มนี้เราสามารถที่จะเล่นระบบ preset ก็คือตัว patch นะครับหรือว่าใครจะเล่นเป็นโหมด storm ก็ได้และตัวฟังก์ชันใหม่ของเขานั่นคือโหมด scene ครับโหมด scene เนี่ยจะเป็นการสั่งการเปิดปิดที่สามารถสั่งได้ทีละหลายๆค่าด้วยการรวมถึงการปรับพารามิเตอร์ต่างๆที่มีค่าไม่เท่ากันในแต่ละบล็อกเอฟเฟกต์ได้อีกด้วยครับโดยการปรับใช้งานเอฟเฟกต์นะครับสามารถทำได้ถึง3วิธีด้วยกันก็คือ1ครับปรับจากตัวเครื่องผ่านจอทัชสกรีนแบบสีขนาด5นิ้วตัว UI เขาถือว่าออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่ายเลยทีเดียวนะครับ2ครับเราสามารถปรับผ่านบลูทูธกับแอปพลิเคชันในมือถือตัวแอปพลิเคชันเขาสามารถที่จะใช้งานร่วมกับ iOS แล้วก็ Android ได้อีกด้วยนะครับในส่วนของการปรับเนี่ยเราสามารถปรับได้เหมือนกับที่ตัวหน้าเครื่องปรับเลยไม่ว่าจะค่าต่างๆเนี่ยสามารถปรับได้ครบเลยครับและก็รูปแบบสุดท้ายครับนั่นคือผ่านสาย USB Type C นะครับตัวนี้เราต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์รองรับทั้งระบบ Windows แล้วก็ระบบ Mac OS ได้เลยเช่นกันครับซึ่งตัวบลูทูธนะครับก็ยังมีความสามารถอื่นนะครับเช่นการเปิดเพลงจากมือถือหรือว่าใครอยากจะเพิ่มฟุตสวิตช์นะครับตัวนี้เนี่ยรองรับการเชื่อมต่อฟุตสวิตช์แบบ MIDI กับบลูทูธได้อีกด้วยครับซึ่ง USB Type C นะครับก็ยังจะเป็น Audio Interface ด้วยเราสามารถใช้ตัวเอฟเฟกต์ตัวนี้เนี่ยต่อเข้าคอมพิวเตอร์ไม่ต้องผ่านซาวด์การ์ดเลยครับสามารถบันทึกเสียงกับโปรแกรมทำเพลงได้ซึ่งเขาก็ยังเป็น OTG ก็คือ On the go นั่นเองครับเราสามารถที่จะต่อ USB Type C จากตัวเครื่องเข้าไปที่มือถือของเราจากนั้นเปิดแอปกล้องกดบันทึกได้เลยเวลาเราคัดเนี่ยเราจะได้ไฟล์เสียงคุณภาพสูงเข้าไปในไฟล์วิดีโอของเราและนอกจากนั้นนะครับเขายังจะสามารถเก็บเสียงที่เปิดเพลงจากบลูทูธได้อีกด้วยซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่าฟังก์ชันนี้เนี่ยเอฟเฟกต์หลายๆค่ายเนี่ยยังทำไม่ได้นะครับที่เราจะเปิดเพลงผ่านบลูทูธและก็เรคคอร์ด OTG ไปด้วยหลายๆค่ายเนี่ยก็จะไม่ได้เก็บเสียงจากบลูทูธเข้ามานะครับแต่ว่าตอนนี้ Ampilo ของเราเนี่ยสามารถทำฟังก์ชันนั้นได้แล้วครับโดยที่ไม่ต้องผ่านโปรแกรมตัดต่อเลยในส่วนของเรื่องเสียงนะครับก็เรียกได้ว่าจัดมาเต็มเลยทีเดียวให้ตัวโมเดลแอมมาถึง90บวกโมเดลมีแคปอีก68โมเดลนอกจากนั้นยังรองรับ IR ที่2048จุดนะครับถือว่าเป็น IR ที่มีความละเอียดสูงเลยก็ว่าได้เราสามารถใส่ IR Third Party ได้ถึง50สล็อตด้วยกันและถ้าใครยังไม่มี IR ใช้นะครับทาง Ampilo ใจดีนะครับแถม IR จาก Selection อีก20โมเดลและ Acoustic IR อีก10โมเดลครับ
ในส่วนของเอฟเฟกต์ก้อนนะครับไม่ว่าเราจะใช้เป็น distortion นะครับ overdrive ต่างๆ compressor filter pitch shift นะครับ modulation delay reverb ต่างๆเนี่ยเขามีระดับ legendary เนี่ยให้ถึง100บวกๆนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นโมเดลอื่นๆนะครับโมเดลทั่วไปเนี่ยมัดรวมทั้งเครื่องเนี่ยรวมแล้วมีหลายร้อยเลยก็ว่าได้ครับโดยสำหรับการเซตอัพเอฟเฟกต์นะครับเขาให้บล็อกอิสระมาถึง12บล็อกนะครับคำว่าอิสระก็คือเราสามารถที่จะเลือกเป็นอะไรก็ได้12บล็อกนะครับและในส่วนของเชนของเขาเราสามารถปรับแต่งได้หลากหลายรูปแบบมากๆเลยครับสำหรับใครที่เป็นสายซ้อมทางโฮโทนได้ใส่ตัวลูปเปอร์และก็ดัมเมอร์มีเมโทรนอมให้เราไว้ใช้งานได้เลยครับและอีกหนึ่งลูกเล่นนะครับที่ผมว่ามันดีมากๆเลยนั่นก็คือ LED Strip Light Status นะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นการบอกค่าแบบ multiple ก็คือบอกหลายๆอย่างนะครับเช่นเวลาเราดีดกีตาร์อยู่นะครับมันก็จะเป็นเกณฑ์สเตทของเราวิ่งประมาณไหนนะครับหรือว่าเรากำลังปรับแต่ง preset ต่างๆอยู่เนี่ยมันก็จะบอกปริมาณความมากน้อยและเขายังบอกค่า min หรือ max ของตัว expression pedal ที่เราใช้งานอยู่ด้วยนะครับผมมองว่าฟีเจอร์นี้เนี่ยเป็นฟีเจอร์ที่ดีและใช้งานได้จริงเลยครับในส่วนของช่องเชื่อมต่อนะครับเรียกได้ว่าทาง Ampilo 2 Stage จัดมาให้แบบจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับเริ่มจาก2ช่องที่เป็น Expression 1 และ 2 นะครับเราสามารถที่จะเสียบ Expression ได้ถึง2ตัวหรือว่าจะเป็น Full Switch แยกกัน2ตัวก็ได้เช่นกันแต่ว่าทาง Ampilo นะครับเขาได้มีโปรดักต์ตัวใหม่นะครับนั่นคือ Ampilo 2 Pace มาตัวนี้เนี่ยก็จะรองรับถึง2 Expression Pedal นะครับในตัวเดียวกันโดยจะสามารถสวิตช์ตัว Expression 1 กับ 2 เนี่ยด้วยการโทรสวิตช์ของเขานะครับมันจะมีปุ่มตรงนี้เนี่ยแบบนี้นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นโทรสวิตช์ในการสลับ Expression 1 กับ 2 นั่นเองครับในส่วนของ Input นะครับเขาก็จะมี2 Input ด้วยกันนะครับก็คือจะเป็น Input แบบ Quarter In ก็คือตัว1/4แบบแจ็คกีตาร์นะครับแล้วก็จะมีตัวอีกอันนึงเป็น Combo Jack นะครับสามารถที่จะเสียบแจ็คกีตาร์ก็ได้เป็น XLR ก็ได้และความสามารถเขายังมากกว่านั้นครับนั่นคือสามารถเปิดไฟ Phantom จ่ายให้กับไมค์คอนเดนเซอร์ได้ด้วยก็สำหรับคนที่อยากจะไลฟ์สตรีมไปด้วยนะครับมีการต่อไมค์ไปด้วยนะครับอันนี้เราสามารถที่จะใช้งาน USB เข้าคอมไปเนาะแล้วเราก็ไปเลือก Input นะครับว่าตัวนี้เนี่ยเป็น Channel ของไมค์เราก็สามารถใช้งานตัวไมโครโฟนในการไลฟ์สตรีมและก็เล่นกีตาร์ไปด้วยได้เช่นกันครับสำหรับช่องถัดมานะครับนั่นคือตัว FX Loop นะครับสำหรับใครที่อยากจะไป Loop Effect ก้อนข้างนอกเข้ามาในตัวเครื่องนี้ครับซึ่งเขาเจ๋งตรงที่ว่าเขาเป็นสเตอริโอด้วยคือ1ช่องเนี่ยเราสามารถที่จะทำให้เขาเป็นสัญญาณแบบสเตอริโอได้หรือว่าปกติใครอยากใช้โมโนนะครับก็ใช้สาย TSเสียบได้เลยครับและในส่วนของ Output นะครับเขาก็จะให้มาด้วยกันทั้งหมด2คู่นะครับนั่นก็คือคู่แรกจะเป็นอันบาลานนะครับสำหรับใครที่ไปต่อเข้าตัวแอมนะครับไปลูปเข้าแอมต่างๆนานาก็ใช้ที่ช่องอันบาลานได้แต่ถ้าเกิดว่าใคร direct ตรงนะครับเข้า interface หรือเข้า mixer เนี่ยผมแนะนำเลยอันนี้จะต้องใช้ช่อง XLRเป็นแบบบาลานซ์เอาสัญญาณเต็มแน่นอนครับถัดไปนะครับก็จะมีสวิตช์ลิฟต์กราวนะครับแล้วก็จะเป็น aux in นะครับสำหรับการเปิดเพลงมีตัวหูฟังครับก็คือตัวโฟนนะครับตัว in และ out ของ MIDI นะครับสำหรับใครที่จะไปควบคุม MIDI ด้วยสาย 3.5 มิลลิเมตรตัวนี้สามารถใช้งานควบคุม MIDI ได้ด้วยและสุดท้ายก็จะเป็นช่อง USB Type C ที่เราได้อธิบายไปแล้วนั่นเองครับจากที่ผมได้อธิบายฟังก์ชันไปนะครับทุกคนก็จะเห็นว่าตัว Ampilo 2 Stage เนี่ยมีฟังก์ชันและฟีเจอร์ที่เรียกได้ว่าเป็นระดับมือโปรเลยทีเดียวคราวนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปฟังการทดสอบเสียงกับบุคคลที่มีประสบการณ์ทำงานในแต่ละด้านและมีการเล่นที่หลากหลายสไตล์นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่แง้วอาจารย์ระดับมหาลัยพี่บิลลี่มิวสิกโปรดิวเซอร์และน้องวันวินแชมป์กีตาร์โอเวอร์ไดฟ์ครั้งที่13ครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
จำได้จากตัวที่แล้วว่ามันตัวเล็กๆมี3ปุ่มนะครับเห็นน้องๆใช้กันคือตอนนี้คือหน้าตามันดีมากเลยแบบว่าปุ่มเยอะแล้วก็เมื่อกี้ลองแล้วคือทัชสกรีนเขาเร็วมากข้อดีคือยุคนี้เวลาเราเห็นน้องๆเวลามาเรียนเนี่ยครับคือเขาจะใช้เอฟเฟกต์เล็กๆเนี่ยครับแล้วก็ยัดกระเป๋ามาเรียนเลยไม่ต้องแบกเอฟเฟกต์เลยอย่างนี้คือสบายเลยนะครับคือใส่กระเป๋าหน้ากีตาร์ได้เลยแล้วก็ฟังก์ชันค่อนข้างเยอะนะครับเมื่อกี้มีลองที่เป็นระบบซีนเป็นอะไรด้วยก็ค่อนข้างเนียนเลยนะครับคล้ายๆแบบเอฟเฟกต์ที่แพงๆเลยครับหน้าตา Emperor 2 Stage ตัวนี้นะครับก็หน้าตาเข้าใจง่ายมากเลยสำหรับคนที่เล่นมัลติอยู่แล้วเนี่ยมาเห็นนี่น่าจะแบบเลยก็คือมันก็มี preset รู้สึกว่า1 bank เนี่ยจะมีอยู่5 preset ใช่ไหมเราก็สามารถเซตได้เลยว่าอันนี้เป็น clean นี่ rhythm นะครับอันนี้ boost overdrive นิดหน่อยอันนี้อาจจะ solo หรือว่าอันนี้อาจจะเป็นแบบใส่ modulation อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เชื่อมต่อกับแอปได้ด้วยสำหรับเสียงตัวนี้เรื่องแอมก่อนเลยนะครับเวลาเราซื้อเอฟเฟกต์ยุคนี้คือแอมมันเรื่องใหญ่สุดผมจำได้ว่าผมเริ่มหมุนจากไม่กี่ตัวแรกก็เจอตัวที่ชอบประมาณ2ตู้นะครับที่เป็น Fender เดี๋ยวลองไปดูไปฟังเสียงนะครับก็จากที่ได้ลองนะครับก็ผมได้ลองเสียงแตกนะครับเป็นหลักก็มีเสียงแตกหลายคาแรคเตอร์ให้เลือกครับและเสียงก็ยังอยู่ในระดับท็อปของมัลติเลยครับในความคิดส่วนตัวของผมคือโดยปกติผมเป็นคนที่ลองแอมแล้วไม่ชอบ EQ อะครับเหมือนวิธีเราหาคือเราหมุนเสียงที่เราชอบแล้วก็บิดให้น้อยที่สุดก็ค่อนข้างเจอเยอะในนี้ครับที่เปิดมาแล้วชอบเลยอีกข้อหนึ่งคือรู้สึกว่าไดนามิกดีนะครับส่วนใหญ่ที่ลองก็ลองเสียงคลีนค่อนข้างเยอะนะครับดีดแล้วแบบว่าดีดเบาก็เบาดีดแรงก็คือตามมือดีครับเรื่อง connectivity เนี่ยสะดวกสบายมากๆสำหรับสายทำเพลงแบบบิลลี่นะครับmusic producer หรือว่ามือกีตาร์ที่ทำงานในห้องอัดนะครับก็มีครบมาเลยนะครับ connectivity ไม่ว่าจะเป็น input แบบ XLR ก็มีนะต่อไมโครโฟนก็ยังได้นะครับมีเป็น quarter inch จอกีตาร์แจ็คนะครับแล้วก็ output ก็สามารถต่อตรงนะฮะอย่างที่เห็นนะครับสายไมค์ต่อตรงเข้ามาไปออก PA ออกลำโพงหรือไม่ว่าจะเข้าอินเทอร์เฟซเราได้เลยนะครับก็สะดวกสบายมากนะที่สำคัญคือตัวต่อเข้าคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็น USB Type C แล้วด้วยนะฮะก็ใช้ชีวิตง่ายนะครับสำหรับสาย MacBook นะฮะไม่ต้องมีดองเกิลให้ปวดหัวนะครับก็ตัว Empiro ตัวนี้นะครับก็มีเอฟเฟกต์ดรอปจูนครับซึ่งผมเป็นคนเล่นพวกแนว Modern Metal หรืออะไรอยู่แล้วครับที่ต้องใช้ดรอปสายหรืออะไรครับบางทีดรอปสายเองมันไม่สะดวกครับก็ต้องใช้เอฟเฟกต์เข้ามาช่วยซึ่งตัวดรอปสายตัวนี้เนี่ยก็เสียงถือว่าดีเยี่ยมเลยครับคือหลายๆอย่างมันใช้จริงได้ค่อนข้างดีด้วยครับถ้ายิ่งคนเล่นแบบต่อตรงนะครับสบายเลยครับอันนี้ใช้งานได้เลยครับคือข้อดีถ้าโดยสรุปนะครับตัวนี้รู้สึกว่ามันเล็กแล้วก็เอาเยอะแล้วก็ทำงานได้จริงแล้วก็ฟุตสวิตช์เยอะจริงๆมันก็เพียงพอกับที่เราใช้งานอยู่แล้วนะครับเล่นคอนเสิร์ตได้สบายครับสำหรับสาย TikTok นะครับนี่เลยครับฟังก์ชัน OTG เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดูนะครับว่าการใช้งานมันจะเป็นยังไงนะครับซึ่งวิธีการเชื่อมต่อเนี่ยก็แสนจะง่ายมากเพียงแค่นำสาย USB Type C 1 ด้านนะครับเสียบไปที่ตัวเอฟเฟกต์และอีก1ด้านนะครับเสียบไปที่มือถือแบบนี้เปิดแอปกล้องนะครับซึ่งตัว backing tag เนี่ยถ้าเราอยากจะเอามาใส่เข้ามาด้วยนะครับแนะนำว่าให้เปิดผ่านกับมือถืออีก1เครื่องหรือ iPad ก็ได้นะครับเราจะเชื่อมต่อบลูทูธนะครับผ่านทางช่องทาง Audio Bluetooth กับตัวเครื่องนี้นะครับจากนั้นเปิดเพลงได้เลยเสียงกีตาร์ของเราเสียง backing tag ของเรานะครับก็จะเข้ามาในไฟล์วิดีโอของเราแบบที่เราไม่ต้องตัดต่อเลยครับและเนื่องจากเอฟเฟกต์โฮโทนตัวนี้นะครับสามารถรองรับการเชื่อมต่อไมค์อินเข้าไปได้คราวนี้เราจะพาทุกคนมาชมการทดสอบการใช้งานร่วมกับไมโครโฟนพร้อมกับการเล่นกีตาร์ไปด้วยนะครับซึ่งการเชื่อมต่อนะครับเราก็จะอินกีตาร์ไปที่ช่อง L นะครับแล้วก็ไมโครโฟนเราก็จะอินไปที่ช่อง XLR in นะครับ
ช่อง XLR เนี้ยสามารถเปิดไฟ 48 โวลต์ได้นะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูการตั้งค่านะครับในส่วนของ Chain Effect เนี่ยเราจะแบ่งเป็น2เลเยอร์นะครับเลเยอร์ที่1ผมจะเซตเป็นเอฟเฟกต์ของกีตาร์อะคูสติกเลยนะครับเราจะเปิด IR อย่างเดียวแล้วก็มี Reverb ด้วยมีคอมเพรสเซอร์ด้วยนะครับในส่วนของไมค์นะครับเราก็จะใช้เป็นเลเยอร์ล่างนะครับโดยเราก็จะมีการเปิดคอมเพรสเซอร์บ้างเปิด EQ แล้วก็มีตัว Harmonizer นะครับตัวเนี้ยเราจะเรียกคู่ประสานขึ้นมาแล้วก็มี Reverb ข้างหลังให้ด้วยนะครับในส่วนของขา out เนี่ยเราก็ใช้เป็น XLR output นะครับเข้าไปที่ mixer ได้เลยนะครับซึ่งในการบาลานซ์ความดังเบาเนี่ยเราควรจะทำจากจุดนี้ไปได้เลยนะครับก็คือตัว IR ก็คือเป็นหน้าที่ของกีตาร์โปร่งนะครับแล้วก็ปรับปริมาณความดังที่ต้องการไว้เลยในส่วนของไมค์ร้องนะครับเราก็จะใช้ตัว Dynamic กับ EQ นะครับในการเช็คบาลานซ์ output นะครับเพื่อที่จะปรับความดังที่เราต้องการนั่นเองนะครับในส่วนของการตั้งค่า input output นะครับว่าเราใช้อุปกรณ์อะไรอยู่นะครับให้เรามาที่ฟันเฟืองครับจากนั้นมาที่ I/O ครับอย่างในที่เราจะทดสอบกันให้ดูนะครับเราจะต่อผ่านกีตาร์อะคูสติกนะครับซึ่งมันก็จะมีหัวข้อให้เราเลือกนะครับว่าเป็น E กีตาร์ A กีตาร์นะครับแล้วก็ไลน์นะครับซึ่งเราใช้เป็นกีตาร์โปร่งให้เลือกเป็น A กีตาร์นะครับในส่วนของ Input R นะครับให้เราเลือกเป็นไมค์นะครับซึ่งเมื่อเราต่อเป็น XLR เข้าไปเนี่ยมันถึงจะมีฟังก์ชันหัวข้อนี้เกิดขึ้นมานะครับถ้าเราไม่ได้ต่อ XLR เข้าไปเนี่ยเขาก็จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเป็น E กีตาร์ A กีตาร์แล้วก็ไลน์อินนะครับซึ่งในคลิปเนี้ยเราใช้เป็นไมค์ไดนามิกนะครับแต่ก็ลืมบอกไปว่าเขาสามารถใช้งานร่วมกับไมค์คอนเดนเซอร์ได้เพราะว่าด้านข้างเนี้ยเขาจะมีตัวหัวข้อไฟ 48 โวลต์เนี่ยให้เรา off on อยู่นะครับสำหรับหัวข้อนี้นะ input R เนี่ยมันก็จะมีไลน์ให้เราเลือกได้ด้วยนะครับเอาไว้ใช้อะไรนั่นก็คือสำหรับใครที่ใช้เป็นเอฟเฟกต์ร้องนะครับเวลาเรา output เนี่ยเราจะต้องเป็น XLR เนาะเข้ามาที่ตัวนี้เนี่ยมันก็สามารถที่จะรองรับ gain state แบบที่ผ่านตัวเอฟเฟกต์ร้องได้เช่นกันนะครับแต่ในเคสนี้เราใช้เป็นไมค์นะครับเลือกเป็นไมค์ได้เลยเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันทดสอบเลยแล้วกันนะครับว่าเสียงเอฟเฟกต์ตัว harmonizer ของเขาเนี่ยเมื่อใช้งานเป็นคู่ประสานจะเป็นไงไปดูกันได้เลยครับแล้วเธอก็เดินจากไปปล่อยให้วันเวลาดีๆเป็นเพียงแค่ฝุ่นพองทุกอย่างคงต้องเดินต่อไปแต่ถ้าฉันต้องรอให้เธอกลับมาเริ่มใหม่คงไม่ทันจากที่เราได้เห็นในคลิปนะครับก็จะเห็นว่านักร้องของเราเนี่ยมีการเปิดปิดเอฟเฟกต์ร้องนะครับผ่านเอฟเฟกต์ตัวนี้เพราะว่าเอฟเฟกต์ทุกตัวเนี่ยไม่ว่าเราจะใช้เอฟเฟกต์กีตาร์โปร่งไฟฟ้าหรือว่าเอฟเฟกต์ไมโครโฟนเนี่ยเราสามารถแอดไซน์ตัวเอฟเฟกต์ต่างๆไปที่ฟูลสวิตช์อันนี้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราอยากจะออนเสียงประสานหรือออฟเสียงประสานไปเนี่ยก็แอดไซน์ไว้ที่ปุ่มได้เลยครับก็สำหรับการใช้งานเมื่อกี้นะครับก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะเล่นกีตาร์โปร่งไปด้วยร้องเพลงไปด้วยได้ผ่านช่อง XLR in ตรงนี้นะครับรวมถึงใครที่กำลังทำคอนเทนต์นะครับเล่นกีตาร์โปร่ง cover เนี่ยเราก็สามารถใช้ช่อง OTG USB Type C เนี่ยเสียบไปได้เลยนะครับสัญญาณทั้งไมค์ทั้งกีตาร์ของเราก็จะเข้าไปด้วยรวมถึงคุณครูที่ทำการสตรีมมิ่งในการสอนอยู่นะครับสามารถใช้ไมค์ดีๆในการพูดคุยกับนักเรียนของเราได้เลยนะครับในส่วนนี้นะครับผมจะมาอธิบายการใช้งานนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มโดยการที่ผมจะอธิบายปุ่มต่างๆหน้าตัวเครื่องก่อนนะครับว่าทำงานยังไงนะครับอันดับแรกเลยคือตัวฟุตเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด8ปุ่มนะครับซึ่งเขาก็จะมีทั้ง Patch Mode และก็ตัว Stop Mode นะครับให้เรามาดูที่ตรงนี้ด้วยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่โหมดอะไรอยู่นะครับถ้าเราอยู่ที่ Patch Mode นะครับด้านล่างนี้5ปุ่มจะเป็นการเปลี่ยนตัว preset นะครับส่วนด้านบนนี้จะเป็นการเปลี่ยนแบงค์ up down แบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเหยียบปุ่มนี้เข้าไปนะครับให้เป็น Stop Mode เนี่ยมันก็จะมีตัวค่าต่างๆที่เราจะไปสั่งการให้มันเปิดปิดก้อนหรือว่าจะทำการตั้งเป็นซีนก็ได้นะครับซึ่งก่อนที่ผมจะอธิบายวิธีการ assign ปุ่มต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนการปรับนะครับตั้งแต่แบงค์ว่างๆเลยนะครับว่าการขึ้น preset เนี่ยขึ้นยังไงบ้างซึ่งตัวเครื่องเนี่ยมันก็จะมีวิธีการเชื่อมต่อในการที่จะปรับ preset ผ่านคอมพิวเตอร์หรือผ่านมือถือก็ได้นะครับแต่ละวิธีเนี่ยสามารถทำงานได้เหมือนกันเลยนะครับฟังก์ชันทุกๆอย่างเนี่ยเราสามารถ assign ได้เหมือนกันเป๊ะๆทีนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาต set up ผ่านตัวแอปพลิเคชันนะครับและผมก็จะอธิบายวิธีการเชื่อมต่อกับมือถือไปในตัวด้วยนะครับซึ่งเมื่อเราโหลดแอปเสร็จแล้วนะครับเวลาเปิดแอปมาปั๊บถ้าเราต้องการจะเชื่อมต่อกับมือถือให้เรามาที่หน้าฟันเฟืองของตัวเครื่องก่อนครับเพื่อที่ทำการเปิดบลูทูธครับกด on Bluetooth Control นะครับ
ถ้าอยากต่อ Audio ด้วยก็ on Audio Bluetooth ไปด้วยเช่นกันครับจากนั้นที่หน้าตัวแอปเนี่ยให้เราเข้ามาที่ตัวกล่องที่เขียนคำว่า My นะครับและให้เราไปคลิกที่ตัว Connect Status นะครับทีนี้เราเซิร์ชเจอแล้วนะครับก็คือ Ampilo to State นะครับเชื่อมต่อได้เลยครับเมื่อเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับจะสังเกตว่าตอนนี้ preset ที่อยู่หน้าเมื่อกี้มันเข้ามาแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการเช็คก่อนนะครับว่าตัวแอปที่เราเชื่อมเนี่ยมันคอนโทรลได้จริงไหมนะครับเปิดปิดดูนะผมลองปิดทุกตัวสังเกตไหมครับว่าการเชื่อมต่อบลูทูธและการสั่งการผ่านบลูทูธเนี่ยมันเรียลไทม์และรวดเร็วมากเลยนะครับทีนี้ก่อนที่ผมจะทำการเซตอัพเอฟเฟกต์ต่างๆขึ้นมานะครับเดี๋ยวเรามาดูโมเดลแอมกันก่อนเนาะว่าที่เขาให้มาเนี่ย90 ตัวนะมีอะไรกันบ้างนะครับคือผมอาจจะท่องไม่หมดนะมันก็จะมีพวกตระกูล Fender อย่างเงี้ย Fender ก็มีหลายรุ่นมากมีแบบเนี่ยแบ็กเฟสนะครับหน้ากากดำอะไรเงี้ยครับทวีตบาวมีอะไรอีกนะครับวอล์กส์นะครับโลแลนด์แจ๊สคอรัสนะครับออเรนจ์ก็มีแล้วก็จะมีพวกดรซีนะครับถือว่าเป็นแอมแบบบูติกก็เข้ามาด้วยเช่นกันนะครับมาเชลนะครับคือตัวนี้เนี่ยอันที่จริงแล้วเนี่ยเขาก็จะมีแคตตากรีแบ่งไว้ให้นะซึ่งเดี๋ยวผมจะค่อยๆถ่ายให้ดูนะดีเซลก็มีนะครับสำหรับสายร็อกนะครับก็ใช้ดีเซลกันได้อันนี้ก็จะเป็นตัว power amp นะครับสำหรับใครที่อยากจะให้เนื้อเสียงมันแบบเหมือนผ่าน preamp หลอดนะครับก็เปิดตัวนี้ได้ผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับการใช้งานพวกการใช้ร่วมกับไมค์นะครับหรือว่าพวกอะคูสติกต่างๆนะครับเช่นกีตาร์โปร่งอะไรเงี้ยนะครับก็เปิดตัวนี้ได้นะครับซึ่งในส่วนของ preamp นะครับก็จะมีโมเดลที่เหมือนกันนะครับซึ่งก็จะมีแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะครับอย่างตัวข้างล่างนี้จะเป็นอะคูสติกปรีนะครับสำหรับใครใช้งานร่วมกับกีตาร์โปร่งนะอันนี้ก็คือเป็นคาบิเนตนะครับที่ให้มานะครับก็สามารถแมทแคปได้ IR สังเกตนะจะเป็นพวกกีตาร์โปร่งต่างๆนะครับแมนดารินก็มีนะแล้วก็พวกดอกลำโพง selection จะมี2ดอก1ดอก4ดอกนะครับขึ้นรูปได้อย่างชัดเจนแล้วก็ user IR นะครับตัวนี้สามารถใส่ IR third party ได้นะครับถึง50ตู้แล้วก็รองรับความละเอียดสูงที่2048 point นี่คือเยอะเลยทีเดียวนะครับซึ่งโมเดลอื่นมาตรฐานเนี่ยเขาก็มีให้หลากหลายเยอะแยะเลยนะครับว้าวเสียงแตกคือในแอปเนี่ยต้องบอกว่าหน้าตามันดูเข้าใจง่ายนะครับมีรูปบอกอย่างชัดเจนมีสีมีซิมโบลของเอฟเฟกต์ประเภทนั้นๆอย่างอันเนี้ย Voodoo Lab นะครับมองปั๊บรู้เลยเนาะดีเลย์ต่างๆนะครับเยอะมากก็จะมีในส่วนของ Set Return นะครับคือเราสามารถที่จะเลือกลงไปในเชนนะครับเพื่อที่ให้สัญญาณเนี่ยถูกปล่อยออกหรือรับกลับเข้ามานะครับก็ไปเลือกค่านั้นๆได้เลยหรือลูปเอฟเฟกต์ได้เลยนะครับวอลลุ่ม1ตัวอะไรประมาณนั้นเป็นต้นครับทีนี้เดี๋ยวผมจะไปแบงค์เปล่าสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับหน้านี้นะครับเป็นแบงค์เปล่าๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเซตพรีเซตกันนะครับโดยผมก็จะขึ้นมาที่ตู้แอมป์ก่อนนะครับแต่ที่ก้อนไหนก็ได้นะครับเพราะว่าบล็อกต่างๆเนี่ยมันเป็นแบบบล็อกแบบอิสระนะครับเราสามารถที่จะเลือกบล็อกนั้นๆเพื่อที่จะเรียกค่าเอฟเฟกต์นั้นๆมาได้เลยผมเลือกเป็นตู้นี้แล้วนะครับ Fender Backface นะครับแล้วเราก็จะเรียกตัวแคปขึ้นมานะครับเมื่อกี้เราเปิดหัวแอมป์แล้วเนาะทีนี้ในภาคแอมป์เนี่ยเราได้มาครบแล้วนะครับเดี๋ยวลองมาดีดสักหน่อยนึงนะครับว่าสัญญาณมันเป็นไปตามนั้นไหมอยากได้ตู้ที่ใหญ่ขึ้นอาจจะมาเลือกไซส์ที่ใหญ่ขึ้นนะครับได้นะครับทีนี้ในพาร์ทดีเลย์นะครับผมก็อาจจะมาใส่ที่เชนด้านล่างนะครับเดี๋ยวอธิบายย้อนไปนิดนึงคือโดย default ของเขาเนี่ยเชนมันจะแยกกันนะครับเป็นชุดบนชุดล่างนะครับซึ่งเราสามารถที่ทำให้ตัวเชนอันนี้เนี่ยแยกหรือรวมกันก็ได้สำหรับวิธีการเชื่อมเชนนะครับให้เราทำการนะครับกดค้างมาที่ตรงหัวของเชนล่างนะครับแล้วเราก็เลื่อนมาแบบนี้นะครับเพียงเท่านี้เนี่ยเชนเรานะครับก็สามารถที่จะเชื่อมต่อระหว่างอันบนและอันล่างนะครับซึ่งวิธีการที่ทำหน้าเครื่องนะครับก็ใช้วิธีเดียวกันเลยนะครับนั่นคือการกดค้างแล้วก็ลากมาแปะไว้ข้างบนแบบนี้ครับเพียงเท่านี้เราก็สามารถใช้งาน12ก้อนด้วย1เชนได้แล้วครับ
นอกจากนั้นเนี่ยตัว Input Output นะครับเราสามารถ assign ได้นะว่ารับ Input Source จากที่ไหนนะครับสำหรับใครที่เป็น Streamer นะครับอาจจะต้องเซตเชนแยกนะครับแล้วก็กำหนดให้เชนเส้นล่างเนี่ยเป็นขา R นะครับเพื่อที่จะรับจากช่อง XLR เข้ามาส่วนขา In ก็จะเป็นรับมาจากกีตาร์ก็คือเชน L นั่นเองทีนี้ในภาคของไมค์เนี่ยเราก็สามารถเปิด48โวลต์นะครับจากการตั้งค่าที่ฟันเฟืองได้รวมถึงตัวเอฟเฟกต์ของเสียงไมค์ที่เราพูดเนี่ยเราสามารถใส่พวก preamp อะไรก็ได้นะครับซึ่งเขาก็จะมี preamp สำหรับไมค์ให้ด้วย1ตัวนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะลอง on effect นะครับพวก modulation delay reverb ต่างๆนะครับเพื่อที่จะมาอธิบายในการเซตตัว stomp นะครับว่าถ้าเราอยากจะเปิดปิดเนี่ยทำยังไงได้บ้างนะครับเดี๋ยวผมเรียกขึ้นมาสักประมาณหนึ่งแล้วกันนะครับแบบนี้นะครับทีนี้เอฟเฟกต์เนี่ยผมก็จะมีทั้งหมด5ตัวนะครับทีนี้วิธีการเซตนะครับถ้าเซตจากในมือถือกดมาที่ setting นะครับแบบนี้แล้วมันก็จะมีตัว FS setting นะครับก็คือ foot switch คือเขาก็จะมีทั้งหมด7 foot switch ให้เราใช้งานนะครับโดยถ้าเราต้องการจะ assign foot ที่1นะครับมันก็จะมีขีดข้างล่างเนี่ยครับเน้นมาที่ตัวเลข1จากนั้นถ้าปุ่มที่1เราอยากจะควบคุมตัว mod นะครับแตะแบบนี้ได้เลยฟุตที่2ครับอยากจะควบคุมตัว delay นะครับฟุตที่3นะครับเป็น reverb ครับสังเกตว่าไฟที่ตัวเครื่องก็ตามขึ้นมาด้วยนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะลองกด off on ดูนะครับเพียงเท่านี้เราก็คุมก้อนแยกกันแล้วนะครับซึ่งนอกจากนั้นมันยังจะเป็นการควบคุมแบบ multiple ได้นะครับกลับมาหน้าเดิมครับในฟุตที่4นะครับผมต้องการที่จะเปิดปิดทีเดียวหมดเลยนะครับทั้งหมด3ตัวนะครับเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูในแอปนี้ด้วยจะสังเกตว่ามันเปิดและปิดพร้อมกันทั้งหมด3ก้อนเลยทีนี้ระบบซีนเล่นยังไงนะครับเข้ามาที่หน้าเดิมครับหน้าซีนเนี่ยผมจะแนะนำนิดนึงว่าซีนเนี่ยมันจะต้องเลือกฟุตนะครับที่เราจะ assign เนี่ยให้เป็นค่าซีนไปเลยเช่นตัว6กับตัว7ผมต้องการให้เป็นซีนครับเรามาที่ฟุต6ครับเป็นซีน1ครับฟุต7เป็นซีน2ครับผมจะใช้แค่2ซีนพอทีนี้ในเรื่องของซีนนะครับให้เรามาดูที่ตัวสเลดตรงนี้นะมันจะเขียนว่า S1 ก็คือซีน1นั่นเองซีน1เนี่ยผมต้องการที่จะปรับค่าดีเลย์นะครับให้มิกอยู่ที่50แล้วก็ฟีดแบ็กอยู่ที่น้อยๆเลยนะครับเดี๋ยวฟังเสียงดูนะครับมันจะยาวแบบนี้เลยแต่ว่าซีนที่2เนี่ยผมต้องการให้ดีเลย์เนี่ยกลับมาเป็นค่าปกติทั่วไปนะครับมิกนิดหน่อยนะครับฟีดแบ็กก็ประมาณนี้นะครับสั้นๆทีนี้เมื่อไหร่ที่ผมกลับไปซีน1นะครับซึ่งผม assign ซีน1เป็นฟุตสวิตช์ที่6แล้วสังเกตว่าค่าดีเลย์เนี่ยจะเป็นเหมือนที่ผมตั้งค่าไว้นะครับมันจะจำแยกกันอิสระนอกจากนั้นเนี่ยมันยังจะจำการเปิดปิดด้วยนะครับเช่นซีนที่1ผมเปิดครบทุกตัวเลยแต่ว่าซีนที่2เนี่ยผมจะปิดตัว modulation กับตัว reverb มีแค่ดีเลย์นะไม่มีโมดูลกับ reverb นะแล้วกลับมาซีน1ครับมันจะเปิดมาครบทุกตัวกลับไปซีน2ครับเพราะฉะนั้นการเซตซีนเนี่ยมันจะช่วยอำนวยความสะดวกให้เรานะครับให้เราเนี่ยสามารถตั้งค่าดีเลย์ที่มันแตกต่างกันออกไปแต่ว่ายังอยู่ preset เดิมอยู่นะครับทำให้เราไม่เปลือง preset นะครับและในโหมดซีนเนี่ยเราก็สามารถควบคุมสตอมควบคู่ไปได้ด้วยเช่นกันอันนี้คือเจ๋งมากซึ่งทั้งหมดที่ผมอธิบายไปนะครับอันนี้แล้วแต่สะดวกเลยนะครับใครที่สะดวกใช้ซีนทั้งหมด7อันก็สามารถเซตอัพได้จัดเอฟเฟกต์มาแน่นๆ12ก้อนนะครับและเราก็มาบริหารซีนต่างๆเนี่ยตามที่เราต้องการในบริบทนั้นๆนะครับก็ทำได้หรือว่าใครอยากจะควบคุมเป็นแนวก้อนทั้งหมดก็ทำได้นะครับแต่ไอเดียที่ผมให้ไว้เนี่ยมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับก็คือการคุมแบบ multiple บ้างแล้วก็มีคุมก้อนเดี่ยวบ้างแล้วก็มีเซตซีนบ้างนะครับเพียงเท่านี้เราก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้นะครับตามที่เราสะดวกได้เลยครับสำหรับใครที่อยากจะใช้งานควบคู่กับ Expression Pedal ในวันนี้เนี่ยผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะคุ้มค่ามากๆเลยนะครับกับ Expression ที่เป็นซีรีส์ของเขาหน้าตาก็ค่อนข้างสวยงามครับสีเนี่ยธีมเดียวกันเลยสามารถควบคุม Expression Pedal ได้พร้อมกันถึง2ตัวและก็สามารถที่จะเป็นตัวสวิตช์นะครับเพื่อที่ทำการตัดสลับนะครับระหว่างการควบคุม Expression Pedal ฟังก์ชันนี้นะครับแล้วก็กดไปที่ตัวสวิตช์นะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนโหมดนะครับในการที่จะมาคุมอีกค่าหนึ่งวิธีการเซตอัพนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูดังนี้ครับ
สำหรับสายที่เราจะใช้เชื่อมต่อนะครับนั่นคือสาย TIS นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้ฟังก์ชันที่มันแบบเต็มแม็กเนาะก็แนะนำนะครับว่าใช้2ช่องเราก็จะซื้อสายมา2เส้นแบบนี้นะครับต่อเข้าไปที่2ช่องเลยนะครับซึ่งเราก็จะนำปลายสายนะครับไปต่อที่ expression 1 และ 2 ตามที่เราเสียบไว้เลยนะครับสังเกตนะครับว่าตัวไฟเนี่ยขึ้นโชว์มาด้วยนะครับวิธีการใช้งานตัว expression นะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าปกติเวลาเราเสียบ pedal เข้าไปนะครับเราจะต้องทำการ assign ตัวค่า effect ขึ้นมาด้วยไม่งั้นมันจะคุมค่าไม่ได้นะครับและใน preset นะครับผมได้ทำการเรียก valve มา1ตัวเรียก volume มา1ตัวนะครับซึ่ง valve จะอยู่ในก้อนที่1 volume อยู่ในก้อนที่2นะครับวิธีการ assign นะครับอันดับแรกให้เรามาดูที่ตัวตั้งค่าตัว control ก่อนนะครับว่า control ของเราเนี่ยตัวฟังก์ชัน expression ที่1นะครับก็จะต้องเป็น expression / control one function นะครับซึ่งตัวที่2เนี่ยผมก็จะเซตเป็น expression / control 2 function นะครับก็จะปรับเป็นตัว single ตัว sf นะครับแล้วก็ใน expression ที่3เนี่ยก็จะเลือกเป็น expression /1/2 นะครับคือตัวที่3เนี่ยมันจะมีหน้าที่ในการสลับนะครับให้สวิตช์ระหว่าง expression 1 และ expression ที่2นะครับโดยการจิกไปที่ด้านนี้ครับด้านบนซึ่งผมจะทำให้ทุกคนเห็นนะครับว่าไฟเนี่ยสังเกตไหมว่า expression 1เนี่ยมันจะเป็นไฟสีส้มๆแบบนี้นะครับส่วน expression 2เนี่ยมันก็จะเป็นไฟสีน้ำเงินมันจะมีการวิ่งค่าแบบนี้นะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมา assign ให้ตัว valve เนี่ยถูกสั่งการด้วย expression ที่1นะครับก็แตะมาที่ตัว valve แบบนี้นะครับจากนั้นกดที่ setting นะครับแล้วก็มาที่ expression 1ครับและเราก็เลือก target 1ให้ควบคุมที่ตัว valve นะครับส่วนตัวที่2นะครับนั่นคือ volume นั่นเองตัว volume นะครับก็เหมือนกันนะครับกดมา setting มาที่ exp 2ครับจากนั้นให้มาเลือกเป็น volume แบบนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาเช็คกันดูนะครับว่าตัวเอฟเฟกต์เราเนี่ยทำงานไปที่เราตั้งใจไว้ไหมนะครับโดยในตัวเครื่องเนี่ยผมจะให้ดูค่าตัว range ของตัว valve นะครับส่วนในหน้ามือถือเนี่ยผมจะให้ดูตัวความมากน้อยของ volume นะครับซึ่งอันเนี้ยเราคุมที่ expression 2นะสีฟ้าทีนี้เราจะสวิตช์ไปใช้ valve นะครับกดvalve on ขึ้นมาครับแล้วเรามาขยับ expression ดูครับสังเกตว่า expression เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนค่านะมากน้อยจริงๆก็ตามแท็บตัว LED ของเขาได้เลยนะครับสวิตช์อีกทีนึงสังเกตนะ volume เปลี่ยนค่าเปิดครึ่งเดียวนะครับ60 0 100นะครับมาดูที่ตัววาล์วกันบ้างนะครับเลนส์เป็น100นะ0 100ครึ่งเดียวนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเซตอัพ EXP แบบใช้2ตัวในส่วนของหน้าสุดท้ายนะครับ global setting มีอะไรกันบ้างก็จะมี input output มีโหมด USB audio มี control มี MIDI setting global EQ display factory reset นะครับเข้าไปดูทีละหน้านะครับในหน้า in out นะครับก็จะมีในการ assign นะครับว่า L หรือ R เป็นอะไรบ้างนะครับก็จะมีตัวเลือกให้เราเลือกแบบนี้ครับซึ่งในส่วนของตัวchannel input R เนี่ยเขาก็จะมีตัวไฟ phantom นะครับเราสามารถเปิด phantom แบบนี้ได้นะครับก่อนเปิดก็ดูนิดนึงนะว่าเราต่ออะไรอยู่นะครับในส่วนของ balance out เนี่ยเราสามารถเลือกความเข้มข้นของสัญญาณปล่อยไปได้ว่าจะเป็น instrument หรือเป็น line ก็ได้นะครับในส่วนของ balance out ก็เช่นกันนะเลือก instrument หรือ line ก็ได้ก็จะมี bypass mode ให้เราเลือกนะครับก็จะเป็น true bypass หรือ DSP bypass นะครับ unbalance output source เนี่ยก็จะมีเหมือนเลือกว่า normal คือทั้งหมดนะครับ USB only หรือว่า die นะครับคือตัวนี้เนี่ยต้องเรียกได้ว่ามันปรับได้ค่อนข้างกว้างมากนะครับแต่ละ input output เนี่ยสามารถที่จะ assign ค่าได้หลากหลายรูปแบบมากนะครับอย่างเช่นปุ่มตัวช่องเซนส์เนี่ยเราสามารถที่จะส่งเป็นสัญญาณ drive ก็ได้นะครับไม่ว่าข้างหน้าจะเจออะไรก็แล้วแต่นะครับตัวช่อง drive นี้นะครับก็จะถูกปล่อยกีตาร์แบบเพียวๆเหมือนไม่ได้ถูกผ่านเอฟเฟกต์อะไรมาเลยนะครับกลับมาครับหน้า USB audio ซึ่งต้องบอกว่าการเอาของเขาเนี่ยสามารถเอาได้ถึง8เอาเลยนะคือเนี้ยตั้งค่าเอาได้เยอะแยะมากมายจริงๆครับในส่วนของ Control นะครับก็คือเป็นการ assign ปุ่มต่างๆนะครับว่าอยากจะให้การเปลี่ยนนั้นเนี่ยเป็นที่อะไรบ้างแต่ว่าผมว่าอันที่น่าจะโฟกัสสุดๆนั่นคือ Auto Cap Match นะครับตัวนี้เนี่ยเวลาเราเลือกแอมป์กับแคปเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนคู่กันในโมเดลที่มันแมทกันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครชอบยืนพื้นที่ IR เนี่ยก็ปิด Auto Cap Match ไปได้นะครับทำให้ IR เรายังอยู่ในขณะที่เราเปลี่ยนหัวแอมป์ไปเรื่อยๆนะครับ
Global EQ นะครับก็เป็นการปรับ EQ ขาสุดท้ายนะครับไม่ว่า preset เราจะทุ่มจะแหลมยังไงถ้าเกิดว่าเรามา high cut ที่จุดนี้นะครับทุก preset จะถูก high cut ไปหมดเลยซึ่งต้องหมายเหตุไว้ก่อนว่าโปรแกรมในคอมเนี่ยสวยมากๆนะครับซึ่งในโปรแกรมคอมนะครับก็ตัว EQ เนี่ยเราสามารถที่จะแบบเหมือนปัดในโปรแกรมทำเพลงดีๆตัวหนึ่งได้เลยนะครับสังเกตไหมเราสามารถทำแบบนี้ได้ตัว high cut เนี่ยเราก็ทำได้เช่นกันนะครับก็จะมี curve ที่แบบเหมือนปาดด้านหัวไปนะครับlow cut ลองดูแบบนี้นะครับคือย่านเสียงที่เราได้ก็จะค่อนข้างจะเป็นกราฟสวยๆแบบนี้ได้เลยครับ Display Mode นะครับ Display เนี่ยต้องบอกว่าในหน้า Patch นะครับก็สามารถที่จะเลือกว่าเราจะดู preset ชัดๆนะครับหรือจะดูเป็นชื่อคือ preset ชัดๆหมายความว่า P01 อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครชอบดูเป็นแบบตัวอักษรนะครับก็ตั้งได้และใน Storm Mode เนี่ยก็จะมีระบบการดูแบบว่าเป็น Full Switch Mode นะครับว่า Full Switch แต่ละปุ่มเนี่ยเรา assign เป็นการเปิดปิดค่าอะไรหรือว่าอยากจะดูที่ Effect Chain นะครับเวลาเรากดเข้าไปเนี่ยจริงๆแล้ว Effect Chain เนี่ยมันเหมาะกับตอนที่เรา EQ นะตอนที่เรากำลังทำ preset อยู่แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นสดอยู่นะครับแนะนำให้ใช้ Full Switch Mode ครับผมนอกจากนั้นยังไม่พอมีการเลือกสีไฟเดี๋ยวผมจะลองออนสัก preset หนึ่งที่มันแบบโชว์มาชัดๆเห็นไหมเปลี่ยนไปแบบทั้งหมดเลยนะครับสวยมากๆเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่หล่อเท่นะครับสวยงามเลยทีเดียวครับก็หลังจากที่เราได้ฟังเสียงการทดสอบนะครับกับ3สไตล์ไม่ว่าเป็นอาจารย์ระดับมหาลัยนะครับที่มีประสบการณ์ทำงานแล้วก็มีสไตล์การเล่นในแบบแจ๊สนะครับรวมถึงมิวสิกโปรดิวเซอร์อย่างพี่บิลลี่นะครับก็ทำงานทำเพลงมีการคิดดนตรีในแบบรูปแบบของฟังก์แล้วก็จะใช้เสียงคีนบ้างเสียงแตกบ้างนะครับรวมถึงใครที่เล่นหนักๆนะครับก็ต้องน้องวันวินเลยคนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าประสบการณ์ประกวดการแข่งขันมีการออนสเตจจริงๆเนี่ยค่อนข้างบ่อยมากๆซึ่งหลังจากที่3ท่านนั้นได้ลองไปก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าตัว Ampilo เนี่ยสามารถใช้งานได้จริงในสายงานของพวกเขาเลยนะครับซึ่งในส่วนของคนดูและก็คนรีวิวอย่างผมนะครับก็จะเห็นว่าตัวนี้เนี่ยเขาให้เสียงมาที่ค่อนข้างเยอะโมเดลต่างๆเนี่ยมีให้ใช้มากมายรองรับ IR ด้วยและก็ช่องเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยก็ให้มาครบ XLR out นะครับมี Mic Condenser in สำหรับใครเป็น Streaming นะครับบางคนเป็นครูสอนเนี่ยก็สามารถที่จะสตรีมตัวไมค์เนี่ยเข้าไปที่ USB ได้ด้วยเช่นกันแล้วก็ได้ซาวด์กีตาร์แบบชัดๆนะครับเวลาเราสตรีมนะครับในช่องต่อต่างๆเนี่ยที่ผมบอกไปนอกจากที่จะให้ครบแล้วตัวปุ่มต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าเขาอัปเกรดมานะครับจากรุ่นที่สร้างชื่อให้เขาก็คือตัว Storm นะครับจาก3ปุ่มเป็น8ปุ่มนะครับซึ่งทั้ง8ปุ่มนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเราสามารถใช้งานหลากหลายรูปแบบมากไม่ว่าจะเป็นระบบ preset หรือว่าใครชอบคุมแบบก้อนนะครับเหยียบแยกกันก็สามารถใช้โหมดก้อนก็ได้และก็จะมีโหมดซีนนะครับที่อำนวยความสะดวกในการที่จะช่วยเราปรับพารามิเตอร์ให้แต่ละซีนเนี่ยมันมีค่าไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นฟังก์ชันที่เขาให้มาทั้งหมดเนี่ยเรียกได้ว่าสามารถที่จะเอาไปใช้งานในหลากหลายรูปแบบและหลากหลายสถานการณ์ได้เลยครับสำหรับใครนะครับที่สนใจ Hotone Ampilo 2 Stage รุ่นนี้นะครับสามารถติดต่อสั่งซื้อได้กับ CT Music Shop เลยถ้าช่องทางออนไลน์นะครับเรามี Facebook Line แอดนะครับและก็มี Shopee Lazada อีกด้วยและใครที่อยากจะมาลองด้วยตัวท่านเองนะครับมาได้ที่สุขุมวิทซอย 38 นะครับสำหรับการรีวิววันนี้ต้องขอตัวลาแล้วครับสวัสดีครับ